ตัวใหญ่ๆแสงแรงๆนะครับก็ส่องระยะไกลได้สบายๆนะครับเดินทางเดินป่าตอนกลางคืนนะครับส่องในวัดในวานะครับดูแลความปลอดภัยความสงบเรียบร้อยนะครับใช้ได้เป็นยังไงนะครับแรงเลยนะครับมีให้เลือกใช้งานครับมีทั้งแสงขาวแล้วก็แสงเหลืองเลยนะครับมี2สีครับแสงสีขาวแล้วก็แสงวอร์มนะครับอาจจะเลือกเป็นแสงวอร์มจะเรียกเป็นแสงวอร์มหรือว่าแสงเหลืองก็ได้นี่ส่วนใหญ่นะครับจะเลือกใช้เป็นแสงขาวกันนะครับเพราะว่าอันนี้จะมองทั่วๆไปนะครับจะมองได้ชัดนะครับสำหรับการมองทั่วๆไปเลยครับส่องทั่วๆไปนะครับตัวนี้เป็นตัวราคาเริ่มต้นนะครับของ M19 นะครับราคานี้คือสุดคุ้มครับรับประกันสินค้าให้ที่3 เดือนเต็ม999 บาทพร้อมจัดส่งทันทีพรุ่งนี้รอบเช้า